ครับสวัสดีครับท่านจตุพงศ์ครับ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 ได้นี่คือสถานีมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับเดี๋ยวพบผมครับผมใส่หูแล้วครับใส่หูแล้วครับผมโทษทีครับก็ได้เกริ่นอ่าทักทายพี่น้องไปแล้วเรื่องของมหาวิทยาลัยประชาชนก็นะครับณตอนนี้ท่านเป็นวิทยากรท่านแรกที่ได้รับเชิญในโอกาสครบรอบ6 ปีของการก่อตั้งนี้ท่านจตุพงษ์เรืองสุวรรณคงไม่ต้องแนะนำมากแต่ว่าท่านรู้ดีว่าพี่น้องคงจะทราบดีว่าท่านมีประสบการณ์ในประเทศไทยนะครับทั้งในฐานะที่เป็นข้าราชการพลเรือนนะครับแล้วก็เป็นข้าราชการการเมืองด้วยนะครับดูแลความเป็นอยู่ในประเทศไทยนะครับทั้งในมิติต่างๆหลายด้านนะครับแต่โดยเฉพาะยิ่งในด้านการศึกษานั้นท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์ดูแลการศึกษาของกทมนะครับแล้วก็ยังได้เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหลังจากที่ท่านเกษียณอายุแล้วก็เข้ามาทำงานการเมืองดูแลหลายกระทรวงซึ่งท่านก็ทราบกันอยู่ดีกันดีแล้วนะครับวันนี้ท่านจะมาในฐานะวิทยากรในโอกาสพิเศษนี้นะครับก็ท่านจะได้นำเสนอประเด็นที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ที่สุดและประเด็นต่างๆเหล่านี้เป็นการสื่อสารไปถึงพี่น้องไทยทั่วโลกและก็ทั่วไทยนะครับเราจะได้เข้าใจปัญหาของบ้านของเมืองนะครับนี่เป็นเรียกว่าเป็นเลคเชอร์เป็นการบรรยายที่จะจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็ได้เรียนท่านวิทยากรทุกท่านว่าท่านอยากจะบอกอะไรถึงคนไทยเพราะนั้นเนื้อหาสาระที่ท่านจะได้ฟังจากท่านจตุพงษ์เรืองสุวรรณเลขาธิการองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและก็อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและอีกหลายตำแหน่งที่ท่านได้ทำมานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านได้ให้ความรู้แก่พี่น้องประชาชนเลยครับครับสวัสดีครับท่านดร.พิมพ์ดินครับสวัสดีท่านวิทยากรที่มาร่วมแสดงความคิดเห็นเฉลิมฉลองวันวาระครบรอบการสถาปนามหาวิทยาลัยประชาชนครบรอบ6 ปีในวันนี้นะครับเรียนบรรดาผู้ที่รักการเรียนการศึกษาแล้วก็เป็นสมาชิกของมหาวิทยาลัยประชาชนทราบว่ามีจำนวนเป็นเรือนแสนด้วยกันนะฮะตลอดระยะเวลา6 ปีที่ผ่านมาผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านทราบไว้เบื้องต้นก็คือว่าที่ผมจะพูดในวันนี้มันจะเป็น2 ส่วนที่1คือส่วนที่เกี่ยวกับหลักการของการตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วก็พูดถึงประวัติของความเป็นมาของคำว่ามหาวิทยาลัยมันมีวิวัฒนาการมาอย่างไรแล้วจึงจะนำไปสู่การวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันนี้เพื่อเป็นของแถมตอนสุดท้ายในฐานะที่ท่านเสียเวลามาฟังแล้วอยากจะรู้ว่าบ้านเมืองขณะนี้มันเปลี่ยนผ่านไปยังไงบ้างนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่เรื่องแรกก็คือการก่อตั้งมหาวิทยาลัยประชาชนครั้งนี้เนี่ยนะฮะได้เขียนไว้เลยว่าอุดมการณ์ของมหาวิทยาลัยประชาชนมีอยู่5 ประการด้วยกันที่จะต้องยึดถืออยู่ตลอดในการให้การศึกษาแล้วก็การพูดคุยกันอันที่1คือความจริง truth 2สันติภาพคือ peace 3การอภิวัตน์หรือการวิวัฒนาการ revolution การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี4สิทธิมนุษยชนสากล universal human rights และ5ประชาธิปไตยคือ democracy 5 หลักเนี่ยครับคือความจริงสันติภาพการอภิวัตน์สิทธิมนุษยชนสากลและประชาธิปไตยเอาคำภาษาอังกฤษออกมาแล้วมีชื่อย่อตามตัวอักษรของมหาวิทยาลัยว่า T P R V U ครับ T R U แล้วก็ D นะฮะนี่คือที่มาของมหาวิทยาลัยประชาชนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้อย่างไม่มีการจบสิ้นเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ไม่มีจบสิ้นวันนี้ผมจะขอมาพูดในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ทางด้านการศึกษาหลายๆคนอาจจะนึกว่าเฮ้ยผมเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีจะรู้เรื่องอะไรการศึกษาล่ะผมเรียนให้ท่านทราบว่าผมเป็นคนที่ชอบการอ่านการเรียนรู้และผมก็สอบได้ที่เลขตัวเดียวมาโดยตลอดไม่ว่าจะคน700 คนผมก็สอบได้ที่7ที่10ที่5นะฮะอย่างนี้เป็นต้นและเมื่ออยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยผมรับผิดชอบเรื่องการศึกษาของกรุงเทพมหานครอยู่เป็นเวลา4 ปีในฐานะเรียกเทียบเท่าคือผู้อำนวยการสำนักการศึกษาที่อธิบดีด้านการศึกษาของกรุงเทพมหานครมีนักเรียนเนี่ยอยู่ 350,000 กว่าคนมีโรงเรียน325โรงเรียนมีครูบาอาจารย์กว่า 30,000 คนและไม่รวมถึงครูจ้างด้วยนะครับผมบริหารมา4 ปีเต็มๆและเป็นช่วงสำคัญคือช่วงปี40ถึง44
ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังยกร่างพระราชบัญญัติบริหารการศึกษาของชาติคือปฏิรูปการศึกษาของชาติและเริ่มมีระบบการศึกษาของชาติเป็นครั้งแรกประเทศไทยออกพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติในเดือนสิงหาปี42ซึ่งกว่าจะออกได้เนี่ยล้าหลังกว่าสิงคโปร์ซึ่งสิงคโปร์เนี่ยประกาศพระราชบัญญัติการศึกษาของชาติเนี่ยนะคือเป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ปีเปลี่ยนแปลงคือ2516ครับเราช้ากว่าเขาเป็นเวลา 20-30 ปีนะฮะนี่คือความสำคัญและนี่คือประสบการณ์ข้อแรกของการเป็นนักการศึกษาของผมเป็นผู้อำนวยการสำนักการศึกษา4ปีดูแลนักเรียนโรงเรียนต่างๆอย่างที่เราได้ทราบและเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติด้วย2ก็จึงได้รู้เรื่องการศึกษาดีพอสมควรเชียวรู้หลักเลยรู้ข้อกฎหมายเพราะผมก็จบนิติศาสตร์มาด้วยอันที่2เนี่ยนะครับเมื่อผมมาเป็นรองปลัดกรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็ดูแลรับผิดชอบเป็นรองปลัดฐานะด้านการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นั่นก็คือผมดูแลเรื่องวิทยาลัยของการปกครองและการพัฒนากรุงข้าราชการกรุงเทพมหานครดูแลด้านการศึกษาอย่างที่ว่าด้วยนะครับและดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานบุคคลของกรุงเทพมหานครด้วยนะนี่ก็คือประสบการณ์รวมแล้วเป็นเวลา6ปีที่อยู่กทมด้านการศึกษาส่วนอีก4ปีหลังจากผมเกษียณอายุเมื่อ1ตุลา49พอ1พฤศจิกา49ผมก็มาดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ซึ่งมีนักศึกษาประมาณ 6,000 คนและก่อตั้งมายาวนานเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยที่มีระบบการจัดการศึกษาด้านของเอกชนด้านวิศวกรรมนะครับแล้วก็มีหลายคณะรวมกัน 4-5 คณะด้วยกันผมก็ทำงานด้านการศึกษาด้านอุดมศึกษาอีก4ปีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาพูดทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ทางด้านการศึกษาของผมบวกกับผมเป็นนักปกครองเป็นนักกฎหมายแล้วก็อยู่กระทรวงต่างๆรวมแล้ว6กระทรวงกับ1กรุงเทพมหานครซึ่งใหญ่กว่ากระทรวงที่ซ้ำไปดังนั้นผมก็จะเอาประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยมาพูดคุยให้กับท่านนักศึกษาแห่งมหาวิทยาลัยประชาชนและท่านผู้สนใจได้รับรู้รับทราบว่าผมมีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับผมชอบคำกล่าวของปราชญ์เพโตรคือก่อนอื่นเนี่ยผมมักจะพูดกับหลายๆคนที่รู้จักกับผมดร.พิงลินคงจำได้ดีว่าผมเชื่อมั่นว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งปวงเพราะมนุษย์มีสมองมนุษย์ไม่มีเขี้ยวมนุษย์ไม่มีงามนุษย์ไม่มีพละกำลังไม่มีเล็บกรงเล็บอันแข็งแกร่งแต่อย่างใดทั้งสิ้นแต่มนุษย์สามารถเอาชนะสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ด้วยสมองของมนุษย์และสมองของมนุษย์นี่แหละครับก็เล็กๆเนี่ยสามารถพัฒนาได้เพราะนั้นคนเนี่ยนะสามารถจะพัฒนาให้วิวัฒนาการของสังคมมนุษยชาติเนี่ยเจริญรุดหน้ามาโดยลำดับแล้วก็เหนือกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เพราะมนุษย์มีสมองคำพูดอีกคำพูดหนึ่งของเพลโตได้กล่าวเอาไว้ซึ่งผมก็ขอชื่นชมท่านนะครับเพราะว่าท่านเป็นนักปราชญ์ตั้งแต่ยุคก่อนคศคือประมาณ 3,000 กว่าปีมาแล้วของยุคของกรีกนักเพลโตนี่คือเป็นปราชญ์ทางประชาธิปไตยด้วยแล้วก็เป็นปรมาจารย์ใหญ่ของกรีกสมัยรุ่งเรืองท่านพูดบอกว่าผู้ที่ไม่รู้จักใช้สติปัญญาให้เหมาะสมกับโอกาสคือคนดื้อรั้นย้ำนะฮะผู้ที่ไม่รู้จักสติปัญญาให้ใช้ผู้ที่ไม่รู้จักใช้สติปัญญาให้เหมาะสมกับโอกาสคือคนดื้อรั้นผู้ที่ใช้สติปัญญาไม่เป็นผู้ที่ใช้สติปัญญาไม่เป็นคือคนโง่ผู้ที่ไม่กล้าใช้สติปัญญาผู้ที่ไม่กล้าใช้สติปัญญาคือทาสครับคือทาสสรุปแล้วถ้าหากว่าเป็นผู้ที่ไม่รู้จักใช้สติปัญญาในวาระที่เหมาะสมกับโอกาสแล้วเขาเรียกว่าคนดื้อรั้นผู้ที่ใช้สติปัญญาไม่เป็นเลยเขาเรียกว่าคนโง่ส่วนผู้ที่ไม่กล้าใช้สติปัญญาเขาเรียกว่าทาสไพร่ครับที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้รวมถึงพวกเสื้อเหลืองหรือไม่ได้พวกรวมถึงพวกที่หลงอยู่กับเรื่องของการที่กับกลุ่มเผด็จการนะฮะแต่ว่านี่คือ
คำพูดของท่านปราชญ์เพลโตที่อยากจะกล่าวให้ท่านทราบไว้คราวนี้มาถึงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยมันเริ่มต้นเมื่อประมาณสักคศประมาณ600หรือ1,000เนี่ยแต่มีคนกล่าวไว้เสมอว่ามหาวิทยาลัยแห่งแรกของโลกเนี่ยอยู่ที่เมืองโบโลญญาของประเทศอิตาลีผมก็เคยไปครับที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วก็มีอีกหลายมหาวิทยาลัยก็แอบอ้างไม่ว่าจะเป็นเยอรมันก็ดีมหาวิทยาลัยก็บอกว่าเก่าแก่ที่สุด600ปี800ปีเยอะแยะไปหมดแต่ว่าสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของวิวัฒนาการของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะมหาวิทยาลัยตอนยุคเมื่อ1,000 กว่าปีย้อนหลังไปเนี่ยคศประมาณ1,000เนี่ยเราพบว่ามหาวิทยาลัยนั้นเกิดขึ้นจากบรรดาผู้กระหายอยากใคร่รู้คือบรรดาศิษย์หรือนักศึกษารวมตัวกันรวบรวมนำเอาปัจจัยต่างๆมาไปจ้างครูหรือไปหาผู้รู้นะแล้วให้ผู้รู้สอนให้ความรู้แต่ว่าลูกศิษย์เนี่ยเป็นผู้มีอำนาจในการต่อรองสูงคือเป็นผู้กำหนดว่าตัวเองเนี่ยอยากเรียนรู้เรื่องอะไรก็ไปหาอาจารย์คนนั้นมาให้สอนให้นี่คือก่อกำเนิดที่แรกเริ่มของมหาวิทยาลัยแต่หลังจากที่มหาวิทยาลัยโบโลญญาหลังจากนั้นอีกประมาณ100-200 ปีมหาวิทยาลัยที่อังกฤษก็ดีที่เยอรมันก็ดีที่อะไรก็เกิดขึ้นนะเป็นดอกเห็ดแล้วมหาวิทยาลัยต่างๆเหล่านี้มันเปลี่ยนนะฮะจากลูกศิษย์หรือว่านักศึกษาเป็นผู้มีอำนาจต่อรองเนี่ยกลายเป็นอำนาจอยู่กับครูผู้สอนครูผู้สอนเป็นผู้ที่กำหนดทิศทางของมหาวิทยาลัยเป็นผู้ชี้นำว่านักศึกษานั้นจะมีเกรดได้เกรดเท่าไหร่แล้วก็จะสำเร็จได้หรือไม่สำเร็จมันก็ค่อยวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับผมอยากจะเรียนรู้ว่าอยากเรียนให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยมีผู้ทำนายไว้นะครับว่ามันจะค่อยๆสลายไปแล้วก็จะมีการแทนที่ขึ้นด้วยมหาวิทยาลัยที่เรียนรู้ในลักษณะที่เรียนรู้ทุกหนทุกแห่งเป็น University of Everywhere ด้วยพลังของเทคโนโลยีสารสนเทศรายวิชาที่เปิดบริการอย่างเสรีในทุกที่โดยใช้พลังเทคโนโลยีสารสนเทศสาธารณะเรื่องการออนไลน์ซึ่งเวลานี้ได้เผยแพร่มาอย่างมากคือโลกยุคนี้เป็นโลกแห่งยุคข้อมูลข่าวสารดังนั้นรูปแบบของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะค่อยเปลี่ยนไปนะฮะในอเมริกาเนี่ยมีผู้กล่าวเอาไว้ซึ่งผมก็ไปค้นคว้ามาเนี่ยนะฮะว่ามหาวิทยาลัยในอเมริกาเนี่ยนะได้สถาปนาขึ้นด้วยหลัก3ประการแล้วก็นำไปสู่มหาวิทยาลัย3รูปแบบซึ่งผมจะขออนุญาตยกตัวอันแรกเลยนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่อุดมศึกษาที่เน้นเพื่อการมีงานทำนะฮะเน้นเพื่อการมีงานทำหมายความว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ก่อตั้งขึ้นมาด้วยเงินภาษีด้วยเงินกองทุนส่วนรวมของเป็นมูลนิธิหรือเป็นทุนนิธิอะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นมาจัดการเรียนการสอนนะซึ่งผู้มีอำนาจก็คือเจ้าของมหาวิทยาลัยหรือว่ากลุ่มที่มีอำนาจในการตั้งมหาวิทยาลัยแต่ไม่ใช่นักศึกษานะก็เราเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็จัดการศึกษาขึ้นมามีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับให้มีเซอร์ติฟิเคตคือใบประกาศที่จะทำให้ผู้ที่จบการศึกษามีงานทำก็พูดง่ายๆว่าเหมือนประเทศไทยเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยก็หวังได้ปริญญาใบเดียวครับแล้วปริญญาใบเนี้ยก็สามารถจะไปต่อยอดในการสมัครงานตีค่าราคาเงินเดือนค่าตอบแทนต่างๆเนี่ยก็คือความหมายอันที่หนึ่งของการเป็นการศึกษาระดับอุดมศึกษาในสถาบันการศึกษาของอเมริกาและในทั่วโลกขณะนี้ที่อยากจะจำแนกออกไปนะครับประเภทที่2คือเป็นมหาวิทยาลัย Research University คือเป็นมหาวิทยาลัยที่วิจัยเพื่อความก้าวหน้าของมวลมนุษยชาติคือเน้นที่การวิจัยมหาวิทยาลัยพวกนี้จะเกิดแถวเยอรมันผมเคยไปศึกษาในประเทศเยอรมันเนี่ยนะหรือไปดูงานด้วยตอนสมัยที่ดูด้านการศึกษาเนี่ยก็พบว่าที่มหาวิทยาลัยในเยอรมนีน่าศึกษามากคือเขาเน้นการปฏิบัติจริงและเขาเชื่อมอยู่ต่อระหว่างธุรกิจกับการวิจัยแล้วก็การพัฒนาของการศึกษายกตัวอย่างเช่นที่เมืองหนึ่งเป็นเมืองกำเนิดของรถเบนซ์เนี่ยครับ
รถเบนซ์เนี่ยเขามีเงินมากเขาก็ตั้งสถาบันขึ้นมาร่วมมือกับมหาลัยแห่งท้องถิ่นของเมืองที่ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะขึ้นมาแล้วสถาบันเนี่ยครับจะเป็นคนรับโจทย์จากบริษัทรถเบนซ์ที่เขาคำนวณว่าในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยรถเบนซ์ที่ซีรีส์ที่ใหม่สุดเนี่ยนะ S Class เนี่ยนะในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาอยากจะเห็นว่าจะพัฒนาด้านระบบเบรกไปยังไงความปลอดภัยไปยังไงเรื่องการใช้พลังงานจะใช้แก๊สใช้ไฟฟ้ายังไงตัวถังรถจะเป็นยังไงอะไรไงเนี่ยเขาจะให้โจทย์เนี่ยมายังสถาบันซึ่งเป็นสถาบันที่ร่วมระหว่างมหาลัยมีอาจารย์มีนักศึกษาแล้วบรรดาอาจารย์นักศึกษาก็เข้ามาที่สถาบันนี้แล้วรับโจทย์นี้ไปคิดวิเคราะห์วิจัยทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเรื่องของงานการวิจัยเพื่อความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนำมาสู่ความเจริญของอุตสาหกรรมที่จะผลิตออกมาป้อนโลกป้อนสังคมต่อไปข้างหน้านี่คือมหาวิทยาลัยที่เน้นในเรื่องของการวิจัยงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นงานด้าน DNA ค้นพบวงจรของมนุษย์หรืองานวิจัยในเรื่องเกี่ยวกับการค้นพบจุลินทรีย์ต่างๆคือกล้องจุลทรรศน์และการค้นพบหลุมดำหรือว่ากาแล็กซี่โดยการดูจากกล้องส่องดูดาวสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเป็นเรียกว่า Research University มหาวิทยาลัยประเภทที่3คือเป็น Liberal Art University คือเป็นมหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยมองเห็นว่าเป็นการเรียนรู้ความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งทั้งหลายคือมนุษย์เนี่ยมันสมองสามารถพัฒนาได้แล้วก็สมองเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ทั้งหลายแล้วก็มหาลัยเป็นคลังสมองเป็นthink tankที่จะให้เอาองค์ความรู้ต่างๆเข้ามารวมเพื่อเรียนรู้ในการจะเชื่อมโยงสรรพสิ่งทั้งหลายในมวลมนุษยชาติพ่อผมเคยสอนนะไม่ได้มีในหลักสูตรแต่ผมจำคำพ่อผมได้เพราะท่านก็เป็นนักปราชญ์เป็นนักเศรษฐศาสตร์นักการเมืองนักกฎหมายเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยท่านบอกว่าวิชาสำคัญในโลกเนี่ยถ้าแบ่งจริงๆมันมี2ประเภทนะหนึ่งคือด้านที่เรียกว่ามนุษย์สร้างมนุษย์ทำก็คือประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ต่างๆเนี่ยประวัติศาสตร์เนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์สร้างมาตั้งแต่ยุคหินยุคก่อนเกิดกำเนิดอะไรต่างๆจนกระทั่งมาปัจจุบันแล้วก็เอาประสบการณ์ที่เกิดปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยมีการรัฐประหารกันเนี่ยมาเป็นบทเรียนในการสอนสั่งเพื่อให้รู้ว่าวิวัฒนาการของมนุษย์ย้อนอดีตกลับไปเนี่ยแล้วข้างหน้าจะสามารถพยากรณ์อนาคตได้จากสิ่งที่เป็นรากฐานของอดีตสู่อนาคตต่อไปนั่นคือวิชากลุ่มที่1นะซึ่งก็ได้แก่ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะการเล่าเรื่องของต่างๆเกี่ยวกับผลของการศึกษาเก่าๆอันที่2เนี่ยการศึกษาเรียกว่าภูมิศาสตร์คือโลกเนี่ยมันมีพลังงานลมพลังงานแสงแดดพลังงานแสงอาทิตย์มีน้ำมีภูเขามีดินมีแร่ธาตุมีทุกอย่างเนี่ยนี่ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดกันสั้นๆง่ายๆตามภาษาเด็กๆเนี่ยก็คือว่าโลกเนี่ยการศึกษาเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มเกี่ยวกับพฤติกรรมของมนุษย์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันสู่อนาคตส่วนอันที่2คือศึกษาว่าในโลกเนี่ยมันมีทรัพยากรอะไรลมฟ้าอากาศเป็นไงทำไมมันถึงหนาวทำไมถึงฟ้าแลบฟ้าร้องทำไมมันถึงมีน้ำขึ้นน้ำลงทำไมน้ำทะเลจึงเค็มสิ่งเหล่านี้คือการศึกษาด้านภูมิศาสตร์ทั้งหมดนะนี่คือสิ่งที่พ่อผมสอนมาตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษาเบื้องต้นแรกๆเลยผมยังจำคำนี้ได้ดังนั้นอยากจะบอกให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยย้อนกลับมาเขาก็พัฒนาขึ้นมาโดยลำดับนะฮะหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยที่ว่าทำใน3แบบรูปแบบในเรื่องของการที่สร้างมหาวิทยาลัยขึ้นมาเพื่อเป็นเซอร์ติฟิเคตในการที่จะตีค่าการหางานทำและค่าตอบแทนมหาวิทยาลัยเพื่อการศึกษาวิจัยค้นคว้าและมหาวิทยาลัยที่มองการเรียนรู้ในลักษณะเชื่อมโยงของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้เนี่ย3อันนี้แหละคือหัวใจของคำว่ามหาวิทยาลัยนะเป็นการศึกษาระดับอุดมศึกษาคราวนี้มาถึงสิ่งที่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะปัจจุบันเนี้ยมันพบความจริงว่ามหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ที่ให้บริการ
แก่นักศึกษาและเป็นผู้กำหนดทิศทางให้กับนักศึกษาด้วยมีหลักสูตรแล้วก็ตีค่านักศึกษาจากเกรดคะแนนที่ได้รับแล้วก็จะทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จในอนาคตแค่ไหนเพียงไรโดยเฉพาะในประเทศอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยนะขนาดถ้าเข้ามหาลัยดีๆไม่ได้ฆ่าตัวตายกันเยอะแยะเขาเครียดกันไปหมดก็เพราะว่ามหาลัยเป็นตัวชี้ขาดอนาคตอีก 40-60 ปีของเด็กนักศึกษาที่อายุแค่ 17-19 ปีนะว่าเขาจะมีสิทธิ์ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศเป็นผู้ที่มีฐานะมั่นคงแค่ไหนอย่างไรถ้าเขาไม่ได้เข้ามหาลัยที่เป็นสถาบันหลักของประเทศแล้วโอกาสที่เขาจะเข้าไปสู่แกนของผู้นำนะก็เป็นไปได้ยากนี่ก็คือสิ่งที่มหาลัยพัฒนาขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้มันมีรูปแบบอย่างนี้แต่คราวนี้เกิดมีคนมุมมองใหม่เกิดขึ้นเวลานี้ครับว่าเนื่องจากโลกยุคโลกาภิวัตน์โลกยุคข้อมูลข่าวสารโลกยุคเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมันจึงเกิดเรื่องที่เรามองเห็นว่าสถาบันมหาวิทยาลัยเนี่ยให้บริการกับคนที่เข้ามาศึกษาในราคาแพงริบลิ่วแต่เราวิจัยพบว่าประสิทธิภาพกลับต่ำลงเพราะครูเป็นผู้ชี้ชะตากำหนดหลักสูตรตีค่านักศึกษาด้วยเกรดของคะแนนที่ให้เราจะเห็นได้ว่าที่ผมอยู่ที่ซานฟรานเนี่ยใฝ่ฝันอยากให้ลูกหลานเนี่ยโดยเฉพาะหลานผมเนี่ยเข้ามหาลัยอย่างสแตนฟอร์ดหรือมหาลัยอย่างเบิร์กลีย์นะครับแต่ท่านรู้ไหมว่ายิ่งโดยเฉพาะมหาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งเป็นมหาลัยเอกชนเนี่ยนะค่าใช้จ่ายในการที่จะได้เรียนเนี่ยมันสูงมากนะไม่ต้องไปพูดถึงฮาร์วาร์ดนะครับซึ่งก็ยิ่งสูงไปกว่านั้นอีกเนี่ยเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าไปเรียนนอกจากมีความพร้อมทางสติปัญญาความสามารถเรียนเก่งขยันขันแข็งแล้วเนี่ยยังอยู่ที่ปัจจัยเรื่องการเงินด้วยนะแล้วในมหาลัยทั้งหมดในอเมริกาเนี่ยเขาวิจัยแล้วครับว่าปรากฏว่ามีนักเรียนไม่ถึง40%นะที่สามารถเรียนจบหลักสูตรปริญญาตรีได้ภายในเวลาที่จะกำหนดไว้เช่นเวลา4 ปีนะส่วนใหญ่แล้ว60%เนี่ยนะครับใช้เวลาเรียนถึง6 ปีด้วยกันไม่ใช่เรียนแค่4 ปีนะแล้วคุณภาพก็ยังไม่คุ้มค่าที่ได้จ่ายออกไปดังนั้นมันจะเกิดความคิดใหม่ที่จะให้เอื้อต่อการจัดบริการหลักสูตรออนไลน์ให้บริการที่เรียนฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากนะโดยใช้อินเทอร์เน็ตใช้เทคโนโลยีต่างๆแล้วถ้านักศึกษาต้องการอยากจะได้ประกาศนียบัตรก็มาสมัครสอบแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมเฉพาะการวัดผลการสอบเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นมหาลัยแบบใหม่ที่เป็นมหาลัยออนไลน์ที่ว่าเนี่ยคือที่มาที่ไปของกำเนิดมหาลัยประชาชนที่ผมพูดมายาวเนี่ยเพื่อชี้ให้เห็นว่ามันเป็นมหาลัยเปิดเป็นมหาลัยที่ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดแล้วก็สามารถวัดผลได้ถ้าคุณอยากจะวัดก็เสียเฉพาะไม่ใช่ต้องเสียค่าเราเรียนแต่เสียเฉพาะเรื่องของการวัดผลเท่านั้นนะฮะนี่ก็คือวิธีการใหม่ซึ่งมันกำลังจะได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนั่นคือตัวมหาลัยของประชาชนอย่างที่มหาลัยประชาชนของเราที่ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นเวลา6 ปีแนวโน้มเทรนด์ของมหาลัยที่เรียนรู้ได้ตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลาและทุกอย่างที่อยากจะเรียนรู้แล้วคนที่อยากจะเรียนรู้จะเป็นผู้กำหนดเองว่าอยากจะได้ความรู้อะไรเลือกเอาและในขณะเดียวกันก็สามารถวัดผลได้แล้วก็มีเซอร์ติฟิเคทที่จะให้เกรดกันไปได้นี่คือความฝันของมหาลัยประชาชนที่กำลังเดินหน้ามาจนวันนี้แล้วก็การก่อตั้งมหาลัยประชาชนเท่าที่อ่านดูเนี่ยก็เพราะเห็นว่าช่วงปี55เนี่ย2555เนี่ยเป็นเวลา6 ปีที่ผ่านมาบ้านเมืองประเทศไทยเนี่ยมันเกิดวิกฤตในเรื่องการรัฐประหารตั้งแต่ปี49แล้วก็มีแนวโน้มจะมีการรัฐประหารต่อเนื่องกันมาไม่จบสิ้นดังนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ที่เห็นแก่บ้านเมืองก็มีดร.เพียงดินมีคุณอเนกมีคุณชูคงเนี่ยนะกล่าวเนี่ยนะครับก็เลยคิดที่จะก่อตั้งมหาลัยประชาชนแล้วก็ใช้ระบบเทคโนโลยีข่าวสารอินเทอร์เน็ตเนี่ยสร้างแล้วก็
เอาthink tank เอาองค์ความรู้ต่างๆเข้ามาผนวกแล้วเอาสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันเนี้ยนะแล้วก็ย้อนหลังไปตั้งแต่ปี55มาเป็นตัวคลี่ออกมาเพื่อการศึกษาแล้วก็แสวงหาแนวทางในการที่จะเปลี่ยนผ่านสังคมนี้ให้ก้าวหน้าไปโดยไม่ใช่แคร็กไม่ใช่แตกไม่ใช่การสูญเสียไม่การลบราฆ่าฟันไม่ให้เกิดสงครามกลางเมืองแต่ต้องการให้จัดการศึกษาเพื่อที่จะน้อมนำระบอบการเมืองระบอบการปกครองของบ้านเมืองเราเนี่ยไปสู่ในทิศทางที่เป็นอภิวัตน์ก็คือการสร้างสรรค์ที่จะร่วมมือรวมพลังกันทุกฝ่ายและเข้าใจตรงกันในการที่จะหันหน้าเข้ามาประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อที่จะนำไปสู่วิวัฒนาการของการเมืองการปกครองของบ้านเมืองซึ่งมหาวิทยาลัยประชาชน พยายามสร้างผู้คนขึ้นมาเพื่อต่อต้านอีกระบอบเก่าระบอบเผด็จการระบอบอำนาจนิยมเก่าซึ่งเขาพยายามที่จะเบี่ยงเบนไปว่าคนเนี่ยนะไม่ต้องคิดมากแบบเพโตรว่านะถ้าไม่รู้จักคิดเลยเนี่ยมันก็คือทาสนั่นเองนะแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นเองคือเขาพยายามทำให้คนไม่กล้าที่จะใช้สติปัญญาแล้วเขาก็มอมเมาด้วยที่เรียกว่าสื่อต่างๆละครน้ำเน่าเรื่องไร้สาระสนุกสนุกสนานไปวันๆหนึ่งเพื่อหลอกให้ประชาชนเนี่ยหลงงมงายไปกับสิ่งเหล่านั้นแต่ไม่หันกลับมาสู่ความเป็นจริงคือ human right สิทธิมนุษยชนสิทธิของตัวเองและบ้านเมืองที่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยวันนี้ผมใช้เวลาอีกหน่อยนะก็คือว่ามหาวิทยาลัยประชาชนเนี่ยนะต้องการจะสร้างระบอบประชาธิปไตยให้แข็งแกร่งและก็ต้องมีการพัฒนานี่เรามาวิเคราะห์กันว่าการพัฒนาที่ว่าเนี่ยก็คือพัฒนาทางภาคประชาสังคมนะก็คือทำให้คนเนี่ยมีความรู้มากขึ้นสติปัญญาสมองมันสามารถพัฒนาได้และจากนั้นจากภาคประชาสังคมก็จะเข้มแข็งขึ้นก่อร่างจะกลายเป็นพรรคการเมืองและพรรคการเมืองก็คือสถาบันที่สำคัญที่สุดของโครงสร้างระบอบประชาธิปไตยที่รวบรวมเอาผู้คนที่มีแนวความคิดคล้ายคลึงกันอยากเห็นประเทศชาติมีอนาคตไปในทิศทางไหนอยากให้มีการปกครองในระบอบอะไรเช่นระบอบประชาธิปไตยระบอบเผด็จการหรือระบอบสังคมนิยมระบอบคอมมิวนิสต์อะไรก็แล้วแต่ก็รวมตัวกันแล้วก็ประกาศนโยบายทิศทางต่างๆพอถึงเวลา4 ปีเลือกตั้งประชาชนทั้งประเทศเขาก็จะเลือกพรรคเลือกสสเข้ามาบริหารประเทศเป็นไปตามกลไกของเสียงข้างมากที่เรียกว่า rule of majority และเมื่อได้เสียงข้างมากเข้าไปบริหารประเทศแล้วก็จะใช้หลัก rule of law คือไปสร้างกฎกติกาด้วยเสียงข้างมากขึ้นมาและกฎกติกาอันนั้นก็จะใช้เป็นกฎหมายและทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายที่มาจากประชาชนเป็นผู้ร่างต้องเคารพกันที่เรียกว่า rule of law แต่อย่างกรณีที่ผมพูดเนี่ยก็พูดชี้เหตุว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยปฏิวัติมาปล้นเข้ามาแล้วก็เขียนกฎหมายแล้วบอกทุกคนต้องเคารพกฎหมายทั้งตัวคุณเองเข้ามาก็ฉีกกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นโจรมาตั้งแต่แรกแต่เสร็จที่ร้อยมาแถบอกว่าให้เคารพกฎกูที่กูเขียนขึ้นและเป็นกฎกูที่ไม่ใช่มาจากประชาชนเขาเป็นคนเลือกตัวแทนไปเขียนครับนี่คือหัวใจสำคัญที่มหาวิทยาลัยประชาชนจะเป็นกระดูกสันหลังโครงสร้างหลักในการจะต่อต้านกับระบอบที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนะฮะเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตอธิบายเพื่อให้รู้ว่าปรากฏการณ์ที่คสช.เนี่ยนะ4 ปีที่ปกครองบ้านเมืองมาเนี่ยวันเนี้ยถึงเวลาขาลงแล้วนะอ่อนแอแล้วภาคประชาสังคมต่างๆภาคการเมืองต่างๆมีกิจกรรมต่อต้านคสช.เพิ่มมากขึ้นโดยลำดับแล้วก็ขยายตัวทั้งด้านปริมาณและคุณภาพเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าซับซ้อนมากยิ่งขึ้นมีโลกแทรกซ้อนลึกซึ้งกลุ่มทหารกองกำลังต่างๆเนี่ยก็เริ่มเกิดความคิดที่แตกต่างแตกแยกออกไปจากกลุ่มของคสช.และที่สุดมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านในที่สุดแรงกดดันทางการเมืองการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมของหมู่ประชาชนของพรรคการเมืองที่หลากหลายซับซ้อนและก็แทรกซ้อนลงมาจนก่อให้เกิดวิกฤตคือวิกฤตศรัทธาวิกฤตเศรษฐกิจปากท้องความอดอยากความยากจนจะตามมาอย่างรวดเร็วและแผ่กระจายอย่างกว้างขวางลุกลามดุจกับดอกเห็ดคสช.จะเอาไว้อยู่และนำไปสู่ระบบที่คสช.เผด็จการจะต้องล่มสลายในที่สุดถ้าผู้นำเผด็จการทหารมีสติปัญญามีทักษะรอบรู้ของกฎแบบเดียวกับที่เรากำลังศึกษามหาวิทยาลัยประชาชนคือกฎแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีพอแล้ว
คสช.จะต้องยอมให้มีการนั่งโต๊ะเจรจาพูดคุยกันอย่างสันติวิธีเพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนผ่านโดยสันติวิธีโดยที่นายกเนี่ยก็จะต้องยอมมานั่งฟังพูดคุยกันอย่างจริงใจแล้วก็เอาเหตุเอาผลต่างๆรวมทุกฝ่ายเข้ามาให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็มันก็จะสามารถทำให้เปลี่ยนผ่านไปได้ซึ่งสิ่งนี้ยากมากที่จะเกิดขึ้นในสมองของชายชาติทหารที่ชื่อพลเอกประยุทธ์เพราะว่าเขาไม่ยอมรับในการที่จะเห็นคนเท่ากับคนเขาเห็นคนเป็นทาสดังนั้นวิกฤตของการเปลี่ยนผ่านซึ่งอาจจะเกิดความรุนแรงเพราะเขาเคยฆ่าประชาชนมาแล้ว99 ศพเมื่อวันที่19 พฤษภาคมปี2553คนกลุ่มนี้แหละเป็นคนที่ทำแล้ววันนี้ก็เข้ามาบริหารประเทศเนี่ยยังหวังไม่ได้ว่าการเปลี่ยนผ่านในลักษณะสันติวิธีคือการที่ผู้มีอำนาจเผด็จการเนี่ยยอมรับความจริงแล้วก็ยอมที่จะหันมาพูดคุยกับฝ่ายพรรคการเมืองฝ่ายประชาสังคมแล้วก็ค่อยน้อมรับการเปลี่ยนผ่านอย่างเป็นประชาธิปไตยอย่างถูกต้องเนี่ยมันเป็นความฝันแต่ความจริงแล้วมันคงจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 60 นั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นกับดักวกวนแล้วก็ทำเรื่องของ Deep State หลอกลวงประชาชนไว้โดยตลอดมีกลุ่มมีเรียกว่าหลุมพรางอยู่มากมายแต่สรุปรวมความว่าถ้ามีการเลือกตั้งตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 แล้วยังไงเสียตามสูตรเนี่ยมันก็ต้องได้พลเอกประยุทธ์นะครับมาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ตายซะก่อนนะยังไงประยุทธ์ก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปอีกนะแล้วก็จะต่อไปอีกอย่างเงี้ยเป็นเวลา5 ปีถึง10 ปีเพราะการที่เขาตั้งสวไว้อีก5 ปีข้างหน้าเนี่ยแสดงว่าเขาต้องการสืบทอดอำนาจหมายว่าอายุของคณะรัฐบาลหรือสสที่มาจากการเลือกตั้งจะมี4 ปีแต่เขาให้มีสวตั้งไว้ทีเดียวเนี่ยให้อยู่5 ปีเพื่อยาวไปอีก1 ปีเพื่อเตรียมสำหรับที่เขาจะเป็นนายกรอบที่2อีกต่อไปด้วยไม่ใช่รอบที่3ที่เรียกว่ารอบที่3ตอนนี้เป็นรอบที่1รอบที่2คือถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อไหร่เขาจะเป็นนายกอีก4 ปีแล้วสวที่ตั้งไปอีก5 ปีเนี่ยมันก็จะเป็นทาสรับใช้ที่จะยกมือให้กับประยุทธ์เป็นนายกรอบที่3ต่อไปนี่คือกลไกที่พูดกันง่ายๆสำหรับกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 60 ซึ่งผู้คนต่างๆถ้าอ่านดูก็จะเข้าใจเรื่องเหล่านี้อย่างมากแต่จะบอกความจริงให้ทราบว่าท่านเห็นระบอบการปกครองแบบทหารของพม่าไหมที่สุดแล้วเนี่ยในพลไม่ว่าตันสวยก็ดีในพลมองเอก็ดีนะแล้วในพลท่านสุดท้ายซึ่งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยท่านก็ต้องยอมแพ้ต่อพลังของประชาชนแล้วก็แพ้ต่อพรรคขององซานซูจีเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าการที่คุณปกครองระบอบเผด็จการแล้วเวลามันยืนยาวมานานเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยปัญหามันพอกพูนสะสมจนที่สุดประชาชนพลังของประชามติของประชาชนประชาสังคมและพรรคการเมืองเนี่ยก็จะลุกขึ้นสู้แล้วก็จะก่อให้เกิดวิกฤตความชอบธรรมวิกฤตของศรัทธาแล้วก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้นำไปสู่วิกฤตของเศรษฐกิจวิกฤตของกำลังซื้อพวกรวยกระจุกจนกระจายจริงครับที่บอกว่ารายได้ประชาชาติของเราเนี่ยมันสูงอยู่ขนาดนี้ไม่ได้ลดต่ำกว่านี้เท่าที่ควรความก้าวหน้านี้ของรายได้ประชาชาติมันอยู่ที่ 3% กว่าอยู่แม้จะเป็นอันดับที่สุดท้ายของอาเซียนแต่ก็ยังเป็นไปได้จริงๆแต่ความจริงแล้วไอ้การที่มันมีรายได้สูงขึ้นเท่ากับ 3% ก้าวหน้าเนี่ยนะมันก้าวหน้าเฉพาะคนรวยกระจุกไม่กี่คนไม่ถึง 5% ของคนไทยทั้งประเทศส่วนคนอีก 95% รายได้ไม่มีตกงานแล้วก็จนกระจายอยู่ขณะนี้เนี่ยนะฮะความฝืดเคืองต่างๆอำนาจการซื้อวิกฤตกำลังซื้อหดหายไปท่านจะเห็นได้ว่าตลาดนัดปิดตัวแม้กระทั่งตลาดนัดของพลเอกประยุทธ์ที่ริมคลองพดุงกรุงเกษมตั้งมา3 ปีที่สุดก็ต้องปิดตัวไปเจ๊งจนไม่รู้จะเจ๊งยังไงแล้วตลาดนัดต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ไม่มีคนเดินมีแต่หมาเดินเท่านั้นเองห้างสรรพสินค้าต่างๆมีคนไปเดินเพราะว่าหลบไอร้อนเข้าไปเดินเย็นๆแต่ไม่มีกำลังซื้อสิ่งต่างๆเหล่านี้คือวิกฤตในเรื่องกำลังซื้อวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจรวมทั้งวิกฤตความน่าเชื่อถือทางด้านนาฬิกาของเพื่อนแหวนของแม่เนี่ยต่างๆเหล่านี้คือวิกฤตศรัทธาความน่าเชื่อถือ
ต่างๆเหล่านี้ครับมันบวกรวมพลังกันขึ้นมาแล้วจึงชี้ให้เห็นว่าเวลาของคสช.นั้นใกล้จะจบใกล้จะสิ้นสุดแล้วแต่การเปลี่ยนผ่านถ้าเปลี่ยนผ่านกันอย่างสันติวิธีโดยประสบการณ์และการยอมรับของฝ่ายเผด็จการแล้วนั่งลงมาหันหน้ามาตั้งโต๊ะเจรจากันมันก็จะเปลี่ยนผ่านอย่างสงบแต่ถ้าหากไม่เป็นเช่นนั้นแล้วก็กดดันจับคนไปขังจับคนไปข่มขู่ตลอดเมื่อแอคชั่นเท่ากับรีแอคชั่นเมื่อกดดันมากมันก็มีแรงต้านมากสงครามกลางเมืองหรือความรุนแรงต่างๆมันก็ย่อมจะต้องเกิดขึ้นในที่สุดซึ่งเราไม่ต้องการให้เห็นอย่างนั้นเราจึงต้องออกมาพูดเพื่อบอกปรามล่วงหน้าไว้ก่อนว่าคุณฉลาดหน่อยนะคุณถึงเวลาที่จะต้องลงคุณก็ควรจะลงแล้วก็ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าได้หรอกนะฮะคุณลงซะดีกว่านั่นก็คือการเจรจากันแล้วก็ถอนออกไปคืนอำนาจให้ประชาชนจัดให้มีการเลือกตั้งอย่างฟรีแอนด์แฟร์แล้วที่สุดบ้านเมืองก็จะเดินหน้าต่อไปได้ผมใช้เวลามาประมาณ30 กว่านาทีนะครับก็เอาแต่เนื้อเพียงแค่นี้แหละครับขออำนวยครับเสียงท่านหายไปนิดนึงครับท่านครับเป็นจังหวะท่านอวยพรพอดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับฮัลโหลครับท่านได้ยินไหมครับจังหวะกำลังอวยพรพอดีท่านขออำนวยแล้วก็จบไปให้ขอพรท่านต่อเลยครับครับในวาระที่ครบรอบ6 ปีของมหาวิทยาลัยประชาชนเนี่ยนะครับผมพูดมายาวเนี่ยเพื่อรู้ว่าการตั้งมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นมาถูกทิศทางของวิวัฒนาการสังคมวิวัฒนาการของการมีมหาวิทยาลัยมันไม่ใช่แหกคอกมันไม่ใช่เป็นของที่ไม่มีสาระนะแต่แนวโน้มของวิวัฒนาการมหาวิทยาลัยอย่างที่ผมเล่ามา1,000 กว่าปีแล้วเนี่ยเกือบ 2,000 ปีเนี่ยมันมาเช่นนี้แล้วเขาทำนายแล้วนะว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยมหาวิทยาลัยที่เรียนกันอยู่ในปัจจุบันนี้จะค่อยๆลดไม่ได้รับความนิยมมากเท่าที่ควรแต่จะเกิดมหาวิทยาลัยที่เขาอยากเรียนรู้ในสิ่งที่เขาอยากเรียนรู้แล้วเขาได้เรียนรู้แล้วเขาก็เอาความรู้นั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ปรากฏการณ์ที่เห็นชัดๆอย่างกรณีที่บิลเกตไม่จบมหาวิทยาลัยแต่เป็นเศรษฐีของโลกได้มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กของ Facebook ก็ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยนะฮะแม้จะเรียนปีเดียวเขาก็ออกมาเนี่ยนะหรือแม้กระทั่งสตีฟ จ็อบส์เองเนี่ยต่างๆเหล่านี้เป็นตัวชี้เห็นชัดเลยครับว่ามหาวิทยาลัยไม่ใช่ตัวสร้างสรรค์ผู้ประสบความสำเร็จให้กับมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงหากแต่บุคคลที่จะสร้างความเจริญให้กับมวลมนุษยชาตินั้นเขาสร้างสมจากประสบการณ์ในชีวิตที่เขาสร้างสมจากสิ่งแวดล้อมและการทดลองปฏิบัติและการสังเกตของเขาเองนี่คือความฉลาดของตัวเขาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเรากำลังจะมาสร้างมหาวิทยาลัยประชาชนเพื่อให้มหาวิทยาลัยประชาชนเนี่ยช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยไปหาทางออกในการแก้ไขการบริหารการปกครองไปสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างอภิวัตน์ไปสู่ระบอบที่ดีงามผมจึงขออวยพรให้มหาวิทยาลัยประชาชนประสบความสำเร็จตามเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้ทั้งหมด5 ประการด้วยกัน5 หัวข้อนะฮะแล้วก็มั่นใจครับว่าคุณผู้ก่อตั้งและผู้สนับสนุนทุกคนและทุกฝ่ายรวมทั้งท่านวิทยากรที่จะมาพูดวันนี้ท่านคือกำลังสนับสนุนให้แรงขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยประชาชนนั้นได้ทะลุออกไปสู่เป้าหมายแล้วก็เป็นการเดินมาถูกทางของวิวัฒนาการของมหาวิทยาลัยประชาชนเพื่อประชาชนเรียนรู้จากที่ไหนอยากจะเรียนยังไงต้องได้เรียนอยากจะเรียนเวลาไหนต้องได้เรียนและทุกอย่างมันจะวิวัฒนาการไปอย่างนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายแพงอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้และก็การวัดผลนั้นก็จะตั้งวัดผลโดยไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวอาจารย์ที่สอนเท่านั้นแต่มันเป็นการวัดผลโดยที่ใช้สถิติใช้ตัวเลขใช้ความเป็นจริงใช้ทฤษฎีที่ยอมรับกันทั้งหมดไม่ได้ใช้ความรู้สึกของตัวบุคคลมาชี้ขาดตีค่านักศึกษาของตัวเองครับผมขออนุญาตอวยพรให้มหาวิทยาลัยนี้จงประสบความสำเร็จและผมเองก็พร้อมที่จะเป็นผู้ผลักดันสนับสนุนช่วยเหลือทุกวิถีทางเพราะว่าอายุมากแล้วก็อยากเห็นว่ามหาวิทยาลัยที่เป็นวิวัฒนาการใหม่ของสังคมโลกเนี่ยมันจะหมุนไปสู่วัฏจักรนี้ขอบคุณมากครับครับขอบคุณท่านอย่างยิ่งเลยครับแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่าท่านจารุพงษ์ เรืองสุวรรณนอกจากท่านจะเดินในแนวทางที่สอดคล้องกันแล้วนะครับขององค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยแล้วเนี่ยท่านยังเป็นที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยประชาชนด้วยนะครับ
ก็ทางข้างหน้าก็คงต้องพึ่งประสบการณ์และความเห็นของท่านในการผลักดันต่อไปขอบคุณท่านมากครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับครับ